สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เฮียจะมาสอนวิธีการเล่นสูตรตัวใหม่ล่าสุดนะครับ SA Hacker นะครับกับเกม Baccarat นะครับ SA Gaming นะครับที่ทุกคนคิดกันตอนนี้นะฮะสูตรตัวนี้นะฮะ SA Hacker นะฮะมีข้อดีแบบไหนนะฮะจะแฮ็กเข้าไปในตัวเกมของ SA Baccarat ตัวนี้นะฮะสูตรตัวนี้จะแฮ็กเข้าไปนะครับเราไม่ต้องจดสูตรเองนะครับเราไม่ต้องจดสูตรเองนะฮะสูตรตัวนี้จะคำนวณสูตรออโต้นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเฮียจะมาสอนวิธีการใช้สูตรนะครับว่าตัวสูตรตัวนี้จะดีมากน้อยแค่ไหนจะได้กำไรจากสูตรตัวนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งออกนะฮะเดี๋ยวเฮียขอเลือกห้องเลยแล้วกันนะครับไปที่ห้อง8นะครับ 100% นะฮะอัตราชนะนะครับไปที่ฝั่งเพลเยอร์นะฮะอย่าเพิ่งออกนะครับขอให้ทุกคนดูวิดีโอนี้จนจบนะครับว่าสูตรตัวนี้จะดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเห็นไหมฮะตรงวงกลมนะฮะตรงที่เฮียวงกลมตรงนี้นะฮะสูตรจะบอกที่ฝั่งน้ำเงินนะฮะโอเคไม้นี้ลุ้นที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ2 แต้มนะฮะไม่เป็นไรนะฮะขอ8-9หลังนะครับขอลุ้น8-9หลังนะอีหมวยโอเคนะฮะเปิด3เปิด4มาจาก6 แต้มนะฮะไม้แรกบวกมาแล้วนะฮะฝั่งเพลเยอร์นะฮะเห็นกันไหมฮะพูดแล้วคงไม่เห็นกันกับตานะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสูตรบอกที่เพลเยอร์ออกเพลเยอร์นะจ๊ะไม้แรกจวดไปแล้วจ้า 5,000 บาทนะครับโอเคนะฮะสูตรออโต้นะครับคีย์ออโต้นะฮะตรงนี้นะฮะโอเคไม้นี้นะฮะสูตรบอกชี้แดงนะครับเฮียจะไปชี้แดงนะฮะฝั่งแบงเกอร์นะครับอีก 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะฮะว่าเราจะได้กำไรจากสูตรนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับดีนะครับสูตรตัวนี้ดีมากนะฮะดูกันเอาเองนะครับเราไม่ต้องไปเสียเวลาจดสูตรนะครับสูตรตัวนี้จะแฮ็กเข้าไปในตัวเกมนะฮะ SA Gaming นะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นที่ฝั่งแดงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะบวกจนเว็บขี้แตกเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เฮียจะมาบวกจนเว็บขี้แตกเลยนะฮะ6 แต้มอย่าไปกลัวจ้ะอย่าไปกลัวนะฮะ7 แต้มเห็นไหมจ๊ะนะฮะสูตรบอกแดงออกแดงนะฮะไม้นี้บวกมาแล้วจ้าไม้นี้บวกมาแล้วฮะเห็นกันไหมครับเห็นกันไหมล่ะนะดูกันเราเองนะครับไม้ต่อไปไปที่ฝั่งเพลเยอร์นะฮะฝั่งเพลเยอร์นะครับอีก 5,000 บาทนะครับอีก 5,000 บาทขอบคุณอีหมวยมากนะครับบวกมาอีกแล้วนะครับขอบคุณอีหมวยมากนะครับมีเงินจิบเบียร์แล้วจ้านะฮะสูตรตัวนี้ดูกันเราเองนะครับอัตราชนะนะฮะผลอัตราชนะรวม3 ไม้แล้วนะครับอัตราชนะผลชนะรวม3 ไม้แล้วนะครับสูตรจากคีย์ออโต้บอกสูตรเองนะครับอยากได้สูตรตัวนี้นะครับคลิกด้านล่างนะครับบอกว่ารับสูตรนะฮะเฮียรับสูตรนะฮะมีกลุ่มนำเล่นให้เข้าฟรีนะครับสูตรตัวนี้ดีจริงแน่นอนนะฮะเฮียรับประกันนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นไม้นี้นะครับ5 แต้มนะฮะ5 แต้มนะครับโอเคขอ2-3มาอีหมวยขอบกงมาแดงขอบกงมาแดง4นะฮะไทยเกมเห็นไหมฮะยังรอดนะฮะ4 แต้มยังไทยเกมนะฮะดูกันเอาเองนะครับโอเคไม้นี้เฮียขอทบเลยแล้วกันนะครับย้ำไปที่ฝั่งเพลเยอร์ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทรอลุ้นกันเองนะฮะหาเงินจิบเบียร์นะฮะว่างานตกงานนะฮะสามารถเล่นได้นะครับสามารถเล่นได้นะฮะกับสูตรตัวใหม่ตัวนี้นะฮะเราไม่ต้องไปเสียเวลาจดสูตรอีกแล้วนะครับเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะฮะเพลเยอร์ 10,000 บาทนะจ๊ะขอแตกจ้าไม้นี้ขอแตกนะไอ้หมวยขอแตกนะจ๊ะลุ้นนะพี่น้องลุ้นนะลุ้น8ลุ้น9นะฮะเล่นง่ายๆเหมือนป๊อกเด้งบ้านเรานะครับเล่นง่ายๆเหมือนป๊อกเด้งบ้านเรานะครับเจอป๊อก9เห็นไหมจ๊ะพี่น้องป๊อก9เห็นไหมจ๊ะแตกไหมจ๊ะแตกมาแล้วจ้าโอ้ยอยากได้สูตรรับมาจ้าแอดด้านล่างนะครับแอดรับสูตรด้านล่างนะครับแอดรับสูตรด้านล่างพิมพ์คำเดียวว่ารับสูตรจากเฮียจ้าสูตรยอดนะครับ SA Hacker นะฮะสูตรนี้ดีจริงสุดยอด